เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกไหมครับเดี๋ยวนี้อารมณ์เทศกาลไม่ค่อยบังเกิดแปลกมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้มาหลายปีละตรุษจีนสงกรานต์ปีใหม่ไม่อินอารมณ์มันไม่อินเพราะอะไรอ่ะอายุมากขึ้นหรือเปล่าอารมณ์เทศกาลมันไม่บังเกิดอายุมากขึ้นหรือเปล่าเลยไม่อินผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของบริบทที่มันล้อมรอบตัวเรามากกว่าปัจจัยแวดล้อมครับคืออารมณ์เทศกาลมันไม่ค่อยบังเกิดถูกไหมเศรษฐกิจมันไม่ดีไงมันก็เลยไม่ค่อยอินต้องใช้ชีวิตอย่างระวังกระมังมากใช่การใช้ชีวิตสมัยใหม่เนี่ยมันต้องระวังมากเลยใช่ค่ะมันไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกวันนี้เสี่ยงทุกวันค่ะเสี่ยงทุกวันเสี่ยงทุกวันค่ะเมื่อเสี่ยงทุกวันอยู่บนความเสี่ยงค่ะเมื่อเสี่ยงทุกวันดังนั้นมันก็เลยไม่ค่อยอินกับเทศกาลอ่ะนั่นสิแปลกมากเป็นเหมือนกันไหมคะส่งข้อความมาบอกกันหน่อยก็ดีค่ะแม้กระทั่งอย่างสงกรานต์สมัยนี้นะจะสังเกตไหมในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาแทบไม่มีการสาดน้ำเลยน้อยมากประหยัดไงไม่ใช่ประหยัดอารมณ์เทศกาลอารมณ์เทศกาลมันไม่เกิดอ่ะคุยกับคนดูคนฟังสักนิดดีกว่ามีส่งกันข้อความยังส่งเข้ามาต่อเนื่องนะคะมีเยอะแยะนะคะคุณสิริวัลบอกว่าติดตามมานานมากจนชินกับการพูดซ้ำ3 รอบขึ้นของหมาแก่อย่างไม่ขัดอรรถรสในการรับชมขอบพระคุณครับแต่ชอบหมาแก่แบบผมงอกมากกว่าครับไม่ต้องย้อมแล้วนะคะธรรมชาติดีอย่าย้อมนะคะขอบพระคุณมันดูขัดค่ะคุณอะไรเนี่ยคุณสิริวัลยังไม่จบมีข้อแนะนำนิดเดียวค่ะคือควรมีการตรวจคลิปกับทีมงานก่อนออกอากาศและจัดคิวกันดีๆจะได้ไม่สะดุดเพราะเราธรรมชาติมากเลยหลายครั้งเราสดมากค่ะตอนท้ายเขาว่าไงนะก็ช่วยตรวจกับทีมงานก่อนออกอากาศนิดนึงคลิปต่างๆจะจัดคิวกันดีๆจะได้ไม่สะดุดก่อนออกอากาศบางทีทีมงานไม่รู้จังหวะไม่รู้ใจหมาแก่ไงก็ต้องบอกกันตรงๆนะฟังไปฟังมาเหมือนบาปเคราะห์ในระบบงานมันโถมมาที่ตัวหมาแก่คนเดียวหมาแก่รับได้ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นน้องใจเย็นพี่รับได้หมดทุกปัญหาเทมาตรงนี้เลยโอเคได้แค่ข้อความเดียวนะคะบอกว่าติดตามทั้ง2 ท่านมานานนำเสนอข่าวที่มีประโยชน์มากขอเชียร์คุณหมาแก่และคุณแมวสาวด้วยอยากเจอตัวจริงทั้ง2 ท่านจังเลยปีหน้าคงมีข่าวการเมืองอีกเยอะขอส่งกำลังใจให้เราเล่นข่าวการเมืองแล้วต้องให้กำลังใจเราเยอะๆด้วยเหรอขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามานะคะได้อ่านหมดค่ะหมดเวลาแล้วนะใช่ค่ะครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีความเข้มข้นของข่าวรอติดตามกันอยู่นะคะพักสักครู่ค่ะคุยกันต่อไหมมีข้อความคุณผู้ฟังคุณผู้ชมส่งมาเยอะนะคะมีคุณชลดาบอกว่าให้เนื้อข่าวชัดเจนดีมากชอบแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยขอบพระคุณนะคะส่วนคุณรักจังจริงๆบอกว่าอยากให้มีการไลฟ์ Facebook อาทิตย์ละ3 ครั้งเน้นเลยที่อยากได้คือวันจันทร์เพราะว่าข่าวมันอั้นมา2 วันเสาร์อาทิตย์ประทานโทษชื่ออะไรนะรักจังจริงๆถ้ารักจังจริงๆถ้ารักจริงๆกรุณาอย่าขออย่างนี้แค่นี้หมาแก่ก็จะตายอยู่แล้วเขาบอกมันอั้นไงเสาร์อาทิตย์วันจันทร์มาจะได้เต็มที่ส่วนวันศุกร์ก็เหมือนเดิมดีแล้วอะไรที่มันกลัวจอแตกก็ไปพูดกันตอน 10:30 ต่อเห็นด้วยต่อคุณสนธยาบอกรักและเป็นห่วงพิธีกรทั้ง2 ท่านและรายการนะครับทำไมต้องเป็นห่วง แสดงว่ามันหวาดเสียวใช่ไหมก็มันอินดี้เกินต่อคุณปั่นให้บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรมอย่างนี้ไปตลอดนะครับคุณอะไรเนี่ย VOV บอกว่าอย่าอวยลุงบ้าเยอะครับแปลว่าอะไรเนี่ยอวยลุงตรงไหนอย่าอวยลุงบ้าเยอะครับอวยลุงตรงไหนคุณอะไรเนี่ยคุณอะไรคุณ VOV ผมอวยลุงตรงไหนต่อข้อความต่อไปคุณทิติรัตน์บอกว่าสื่อที่จิกกัดขุดคุยได้ดีขอให้จัดไปอีกนานๆติดตามคุณดันไมตั้งแต่สมัยจัดรายการทางวิทยุแล้วขอให้มีความสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้ง2 ท่านขอบพระคุณค่ะแล้วก็ขอให้เป็นกลางและมีคุณธรรมนำในอาชีพนี้ค่ะคุณบุญชนิดไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าขออภัยด้วยนะคะคุณกฤษดาบอกขอบคุณสาระดีๆที่นำเสนอค่ะแล้วก็ส่วนคุณอดิศักดิ์ไม่บอกอะไรเลยมายาวไปครับแปลว่าอะไรเนี่ยอยู่กันไปยาวๆใช่ไหมคุณห้องศิลป์ก็อวยพรมานะคะก็ติดตามรายการมาตลอดแล้วก็ชื่นชมด้วยนะคะ
คุณลูกชาวสวนชาวไร่บอกว่าขอให้ประสบความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้รักษาจุดยืนแบบนี้ตลอดไปนะครับติดตามมานานแล้วครับคุณพิทักษ์นี่ฮาร์ดคอร์จริงๆบอกว่าไม่ง่ายที่จะดูได้ในประเทศสภาพนี้ทั้งปัญหาจากการถูกดิสลอฟและปัญหาทางการเมืองรวมทั้งปัญหาจากการขาดความสนับสนุนจากทุนใหญ่ที่ไม่มีทางยื่นมือสนับสนุนสื่อที่ยังเลือกข้างอย่างชัดเจนอีกอย่างไรก็ตามขอส่งพลังแรงใจให้ทีมงานทุกส่วนด้วยโดยเฉพาะหัวเรือใหญ่ของรายการให้สุขภาพแข็งแรงดำเนินรายการและธุรกิจได้ตลอดลอดฝั่งและตลอดกาลด้วยสาธุนะคะจริงๆเจ้าของข้อความเมื่อสักครู่ชื่ออะไรนะฮะเจ้าของข้อความเมื่อสักครู่นี้นะคะชื่อคุณพิทักษ์ค่ะคุณพิทักษ์ดูจะเข้าใจสภาวะของสื่อยุคนี้จริงๆนะใช่ว่ามันดิสลอฟจริงๆแล้วก็โดนกันไปเยอะแล้วด้วยคือต้องบอกว่ายุคนี้สื่อมันอ่อนแอเมื่ออ่อนแอย่อมถูกโรคแทรกได้ง่ายใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคธุรกิจหรือโรคการเมืองใช่หลังที่พิงมันก็ไม่แข็งแกร่งพอที่จะอยู่ได้เมื่อไหร่ที่สื่ออ่อนแอการเมืองก็เข้าแทรกถูกไหมฮะค่ะถามว่าทำไมยุคนี้สื่อจึงอ่อนแอมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับธุรกิจสื่อถูกดิสลอฟด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเร็วและแรงมากนั่นคือปัจจัยหนึ่งกระทั่งธุรกิจสื่อปรับตัวตามไม่ทันเมื่อปรับตัวตามไม่ทันธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เมื่อปรับตัวตามสภาวะที่เปลี่ยนไปไม่ทันมันก็ย่อมล้มหายตายจากอันนั้นก็เป็นปัญหาชีวิตอย่างใหญ่หลวงของสื่ออยู่แล้วค่ะอย่างที่สองสภาวะธุรกิจในภาพรวมมันก็แย่ค่ะถูกไหมฮะถูกต้องนี่คือความจริงค่ะและทั้งถูกกระแทกด้วยสภาวะเศรษฐกิจสื่อย่อมอ่อนแอเมื่อไหร่ที่อ่อนแอโรคมันก็แทรกบางครั้งอาจต้องขายวิญญาณหรือให้เช่าวิญญาณให้เช่าเลยเหรอหรือให้เช่าวิญญาณเป็นทีเอาขนาดนั้นเลยนะเพื่อประคองเพื่อเอาตัวเองให้รอดอันนิดนึงนะอันนี้ก็ฝากประเด็นมาคุณสมยศบอกว่าอยากให้เจาะเรื่องโกงกินเรื่องทุจริตเอามาตีแผ่สังคมได้รับรู้เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะส่วนอีกคนนึงนะคะคุณส้มแล้วเปล่าไม่แน่ใจนะคะบอกว่าอยากให้ตามเรื่องเกี่ยวกับพรรคของรัฐบาลชุดนี้เยอะๆเอาตามทุกพรรคเราตามทุกพรรคแฟร์นะต้องตามทุกพรรคทีนี้ไอ้เรื่องโกงกินเรื่องขุดคุยเรื่องอะไรต่อมีอะไรจะสังเกตไหมครับว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเราไปแตะคนของรัฐบาลก็เยอะนะปรินานั่นชัดเจนแล้วค่ะรายล่าสุดก็คือเอกราชช่างเหลาที่ถูกแจ้งความเรื่องยักยอกเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ครู400 กว่าล้าน431 ล้านเราก็ตรวจสอบหมดนะก็พยายามทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วค่ะขออันนี้แล้วกันคุณเอกภพบอกว่าอยากให้เสนอข่าวทุกแง่ทุกมุมนะครับเจาะให้ลึกเปิดประเด็นที่เป็นความลับดำมืดที่รัฐบาลพยายามปกปิดอยู่โอเคแล้วปีหน้าฝากให้ไปดูม็อบด้วยเราไม่ค่อยนำเสนอข่าวเรื่องม็อบเลยครับรับทราบทุกข้อความประธานโทษประกาศกันตรงนี้เลยเราไม่นำเสนอทุกม็อบค่ะบางม็อบเราขออนุญาตเว้นวรรคเพราะรู้เยอะเกินรู้เยอะเกินขออนุญาตเว้นวรรคก็แล้วกันพักไว้แค่นี้นะเอากันแค่นี้ก่อนไหมหรือจะแถมอีกสักหนึ่งข้อความแล้วแต่พอแล้วนะพอละ